สวัสดีค่ะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะยายจ๋าเลือกใช้เป็นเชือกล่มค่ะเชือกล่มเส้นขนาด1.8มิลนะคะส่วนเข็มถักค่ะยายจ๋าจะใช้เข็มทองทิวลิป2หัวนะคะแต่ใช้ด้าน5/0ค่ะหรือเทียบเท่ากับ3มิลนะคะเมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เราจะถักในส่วนของก้นกระเป๋านะคะให้ทำการทำปมที่ปลายไหมนะคะหรือสลิปน็อตเสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่นะคะความยาวโซ่คือความกว้างของตัวก้นกระเป๋านะคะยายจ๋าใช้อยู่ที่16โซ่ค่ะเมื่อได้ครบ16โซ่แล้วนะคะเรามาเริ่มต้นถักแถวที่1กันค่ะให้แทงลงไปที่เส้นนูนด้านหลังตรงนี้นะคะ เราจะถักซิงเกิลโครเชต์ค่ะถักย้อนกลับไปทั้งหมดคือ15หลักนะคะให้เพื่อนๆถักบนเส้นนูนนะคะตรงนี้นะคะแทงลงไปซิงเกิลโครเชต์นะคะคือเกี่ยวไหมมามี2ห่วงปลด2ห่วงในเข็มพร้อมกันค่ะลายซิงเกิลโครเชต์หรือควักธรรมดานะคะสัญลักษณ์ก็คือ SC หรือ X นะคะหรือคอทอเหมือนกันหมดนะคะ เมื่อถักมาจนถึงหลักสุดท้ายค่ะ เรามาเริ่มต้นแถวที่2นะคะโซ่แล้วพลิกกลับค่ะ เราจะถักซิงเกิลโครเชต์นะคะโดยแทงที่เส้นหลังนะคะเพื่อนๆดูนะคะให้แทงที่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะเราจะแทงที่เส้นหลังเส้นเดียวลงไปทุกๆหลักนะคะถักย้อนกลับไปอีก15หลักค่ะ เมื่อได้ครบแล้วนะคะแถวที่3เป็นต้นไปนะคะเมื่อโซ่1เสร็จแล้วเราไม่พลิกกลับนะคะเราจะถักลักษณะถอยหลังการแทงเข็มนะคะให้แทงที่2เส้นแบบนี้นะคะแล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแทงเส้นที่1ค่ะเส้นที่2แบบนี้นะคะแล้วเกี่ยวนะคะลายนี้นะคะจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวฐานกระเป๋านะคะให้มีความแข็งแรงค่ะเราจะได้ไม่ต้องไปหาตัวเสริมนะคะถ้าถักด้วยลายนี้แล้วก้นกระเป๋าก็จะมีความแข็งแรงไม่ย้วยนะคะให้เพื่อนๆถักแบบนี้นะคะไปจนจบแถวได้เลยค่ะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเพื่อนๆอาจจะต้องดูนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวหลักเขาจะจมลงไปแบบนี้นะคะก็ให้งัดขึ้นมาค่ะแล้วก็ทำหลักสุดท้ายนะคะลักษณะงานที่ได้ค่ะพอแถวต่อไปนะคะคราวนี้ก็ทำซ้ำแล้วนะคะโซ่1แล้วก็ถักย้อนกลับนะคะโดยแทง2เส้นนี้นะคะเส้นที่1เส้นที่2แบบนี้นะคะแล้วเกี่ยวไหมมาค่ะซิงเกิลโครเชต์ค่ะ หลักต่อไปนะคะก็ทำเหมือนกันค่ะเพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะจนจบแถวสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะจำนวนโซ่ที่ขึ้นต้นก้นกระเป๋านะคะแล้วก็จำนวนแถวที่จะเป็นความกว้างนะคะความกว้างความยาวนะคะเพื่อนๆปรับได้ตามที่ต้องการเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นลายที่ไม่ต้องคำนึงถึงจำนวนหลักนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ ให้เพื่อนๆวัดขนาดที่ต้องการแล้วถักได้เลยนะคะเพราะว่าตัวสำคัญก็คือตัวกับดอกไม้นะคะที่จะนำมาถักติดนะคะเมื่อเราได้ความยาวของตัวฐานที่ต้องการแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะเราจะจบแถวที่ให้มันเป็นบุ๋มลงไปนะคะ2ข้างยายจ๋าจะวัดขนาดให้ดูนะคะยายจ๋าถักขึ้นมานะคะความยาวนะคะ อยู่ที่ประมาณ10 นิ้วค่ะเมื่อได้ขนาดนี้แล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะเขาก็จะมีความหนาของตัวก้นกระเป๋าอยู่แล้วนะคะแผ่นเปรียบเหมือนเป็นแผ่นก้นกระเป๋าเลยนะคะทีนี้นะคะเราจะมาถักลาย
ซิงเกิลโครเชต์นะคะล้อมรอบนะคะอีก1แถวค่ะให้เริ่มต้นที่1โซ่นะคะแล้วพลิกกลับค่ะถักหลักแรกนะคะตรงนี้เป็นหลักมุมเราจะถักลงไปจำนวน2ครั้งนะคะเราจะถักซิงเกิลโครเชต์ลงไป2ครั้งค่ะที่หลักมุมนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะหลักถัดไปค่ะเราก็จะถักหลักละ1ครั้งเท่านั้นนะคะเราก็ถักไปให้จนถึงมุมที่2ได้เลยค่ะเมื่อเราถักมาถึงมุมที่2นะคะเรา1มาแล้วก็มามุมที่2ตรงนี้นะคะเป็นหลักมุมเราจะถักลงไป2ครั้งค่ะเราจะถักหลักมุม2ครั้งนะคะ เหมือนกันนะคะหลักมุมทั้ง2มุมผ่านไปแล้วนะคะที่เหลือค่ะด้านยาวนะคะเพื่อนๆถักลงไปนะคะตามช่องตรงนี้นะคะเราจะถักต่อเนื่องไปนะคะหลักละ1ครั้งค่ะตำแหน่งที่จะแทงนะคะเพื่อนๆดูตามยายจ๋านะคะดูตามคลิปนะ ลักษณะการแทงลงไปในแต่ละหลักค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าเราถัก2ชั้นนะคะก้นกระเป๋าตรงนี้ในแต่ละหลักเขาก็จะแน่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่อยๆแทงลงไปนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ปลดนะคะซิงเกิลโครเชต์ค่ะให้เพื่อนๆถักต่อจนถึงมุมที่3ได้เลยนะคะ มาถึงมุมที่3ค่ะแล้วก็ถักจำนวน2ครั้งเหมือนกันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะหลักมุมที่เหลือค่ะแล้วก็ถักหลักละ1ครั้งไปได้เลยนะคะจนถึงมุมที่4ค่ะ มาถึงมุมที่4นะคะมุมที่4ค่ะมุมสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ถักลงไปได้เลยค่ะ2ครั้ง เมื่อเสร็จหลักมุมแล้วค่ะเราก็ถักต่อนะคะด้านยาวด้านที่2ค่ะหลักที่เราจะแทงลงไปนะคะเพื่อนๆดูในคลิปนะคะเป็นหลักตรงนี้นะคะเราก็ถักโหลดต่อได้เลยค่ะถักไปจนจบแถวนะคะหลักละ1ครั้งค่ะ มาถึงตรงช่วงตรงนี้นะคะยายจ๋าขอแนะนำนะคะถ้าสนใจในตัววัสดุอุปกรณ์ที่ยายจ๋าใช้ในการถักกระเป๋าใบนี้นะคะยายจ๋าจะมีแนะนำลิงก์สินค้าไว้ให้นะคะเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปลองดูก่อนได้ค่ะถ้าพอใจนะคะก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะยายจ๋าใช้เป็นเชือกล่มนะคะจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่ที่ยายจ๋าใช้นะคะ จะเป็นของตราปลาคาร์ฟค่ะเส้นเขาจะอยู่ที่ประมาณ1.8มิลนะคะแล้วก็ส่วนของเข็มโครเชต์นะคะจะเป็นยี่ห้ออื่นได้นะคะแต่ที่ยายจ๋าใช้ประจำจะเป็นของทิวลิปเข็มทองนะคะ2หัวแล้วก็จะใช้5/0
เมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะตัดปลายไหมค่ะ ให้เพื่อนๆตัดปลายไหมได้เลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นการเก็บปลายไหมค่ะของหลักสุดท้ายเข้ากับหลักแรกนะคะให้เรียบร้อยค่ะก่อนที่เราจะไปขึ้นตัวกระเป๋านะคะเพื่อนๆทำแผ่นฐานกระเป๋าอันนี้ไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะสำหรับแผ่นฐานกระเป๋าใบนี้นะคะสามารถใช้เป็นพื้นฐานได้เลยนะคะในการถักใบต่อๆไปนะคะและเพียงแต่เราเปลี่ยน ลวดลายของตัวกระเป๋าเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆสามารถเซฟนะคะหรือโหลดเก็บไว้ได้เลยนะคะตัวแพทเทิร์นการถักฐานกระเป๋าแบบนี้นะคะเมื่อเราเก็บให้ดูสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็ทำการซ่อนปลายไหมนะคะไว้ภายใต้ ใต้เส้นได้ในแต่ละแถวนะคะค่อยๆซ่อนไปนะคะให้เรียบร้อยค่ะใช้เข็มมาช่วยจะง่ายนะคะถ้าเราใช้เข็มสอยมาช่วยจะง่ายแต่ถ้าไม่มีนะคะใช้เป็นตัวโครเชต์แต่ขอให้เป็นหัวเล็กลงนิดนึงนะคะจะได้เกี่ยวง่ายนิดนึงนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของฐานกระเป๋าค่ะ เราก็ได้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะขนาดตามต้องการเพื่อนๆปรับขนาดได้เลยนะคะต่อไปเรามาขึ้นตัวกระเป๋านะคะเฮียจ๋าจะขอเริ่มต้นที่ตรงกลางหลักกลางของตัวด้านข้างนะคะเมื่อเราเกี่ยวไหมมานะคะแล้วก็ถัก1โซ่เราจะถัก1แถวนะคะด้วยลายสลิปสติ t นะคะลงไปในทุกๆหลัก เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้ฐานกระเป๋าในอีกแถวหนึ่งนะคะลักษณะการถักนะคะก็คือแทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมมาแล้วก็ผ่านตลอดแบบนี้นะคะลงไปในทุกๆหลักได้เลยนะคะให้เพื่อนๆถักนะคะถักวนไปจนจบแถวได้เลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะสำหรับแถวนี้เราตัดปลายไหมได้เลยนะคะเมื่อมาถึงหลักสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะเราใช้ตัวเข็มสอยมาช่วยเก็บปลายไหมค่ะหลักสุดท้ายนะคะเข้ากับหลักแรกนะคะเพื่อนๆดูนะคะให้เป็นลายเหมือนกันนะคะเป็นลายโซ่เราก็แทงย้อนกลับมาที่หลักสุดท้ายค่ะเขาก็จะไปเห็นเป็นลายต่อเนื่องนะคะเสร็จแล้วเราก็ซ่อนปลายไหมไว้ด้านในชิ้นงานให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะมือใหม่นะคะหัดถักนะคะยายจ๋าแนะนำให้เริ่มจากชิ้นงานเล็กๆนะคะเพื่อที่จะให้เรานะคะคุ้นชินกับตัวอุปกรณ์นะคะกับเข็มกับตัวไหมนะคะแล้วค่อยมาเริ่มงานชิ้นใหญ่ค่ะถ้าเพื่อนๆเริ่มจากงานชิ้นใหญ่แล้วบางทีจะมีอาการท้อนะคะ เราได้แล้วนะคะแถวที่เป็นแถวตั้งต้นของตัวกระเป๋านะคะเพื่อนๆดูนะคะตัวฐานเราจะมีลักษณะที่แข็งแรงมากนะคะต่อไปค่ะเรามาเริ่มถักตัวกระเป๋านะคะได้แล้วนะคะถักจากด้านข้างนะคะเหมือนกันนะคะเราเริ่มจากด้านข้างการแทงนะคะเราจะแทงที่2เส้นข้างในแบบนี้นะคะแล้วแทงที่2เส้นข้างในเสร็จแล้วนะคะเราก็นำไหมมาถักต่อได้เลยค่ะเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ถัก1โซ่ล็อกไว้นะคะถักลงไปในหลักเดิมค่ะสำหรับลายตัวกระเป๋านะคะเราใช้ลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะการแทงนะคะแทงด้านหลัง2เส้นนะคะ
แทงไป2เส้นเกี่ยวไหมมาปลด2ห่วงในเข็มนะคะเรียกลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะเราถักลายนี้นะคะวนไปได้เลยค่ะจนจบแถวเมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะสอนวิธีการจบแถวแบบใหม่นะคะให้เพื่อนๆปลดเข็มออกแบบนี้นะคะแล้วนำตัวเข็มมาแทงในช่องแรกนะคะหลักแรกแล้วเราเกี่ยวห่วงปลายไหมมาผ่านแบบนี้นะคะเพื่อนๆดูตามนะเสร็จแล้วเราแทงตรงกลางนะคะเราแทงตรงกลางตรงนี้นะคะระหว่างหลักเราแทงเข้าไปแล้วก็ไปแทงลงในห่วงที่เราเกี่ยวไปข้างหลังนะคะเสร็จแล้วก็ให้เกี่ยวไหมผ่านมาค่ะเราก็ตั้งต้นแถวใหม่ได้เลยค่ะถัก1โซ่นะคะแล้วก็ถักซิงเกิลโครเชต์ได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะลักษณะตรงนี้หลักสุดท้ายอันนี้หลักแรกนะคะสำหรับแถวต่อไปเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะวนไปให้ครบจบแถวค่ะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเดี๋ยวยายจ๋าจบให้ดูอีก1แถวค่ะปลดมาร์กเกอร์นะคะกรณีที่เพื่อนๆกลัวงงว่าอันไหนเป็นหลักแรกหลักสุดท้ายนะคะก็ใส่มาร์กเกอร์ช่วยได้นะคะอันนี้หลักแรกนะคะเกี่ยวไหมผ่านเข้าไปไว้ข้างในค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจับตัวห่วงไว้นะคะอย่าให้เขาเลื่อนหลุดแล้วก็แทงตรงกลางนะคะระหว่างหลักนะคะผ่านไปที่ห่วงด้านในเกี่ยวไหมผ่านมาค่ะ แล้วก็1โซ่เริ่มต้นแถวต่อไปได้เลยค่ะแล้วก็แทงตรงนี้นะคะเริ่มต้นถักซิงเกิลโครเชต์ในแถวต่อไปได้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆกลัวงงนะคะก็ให้ใช้มาร์กเกอร์มาร์กไว้ค่ะว่าอันไหนคือหลักที่1นะคะเสร็จแล้วก็ถักต่อค่ะหลักละ1ครั้งนะคะถักวนไปจนจบแถวค่ะ สำหรับลายถักตอนจบนะคะรอยต่อตรงนี้นะคะก็จะทำให้ดูเห็นรอยต่อนะคะที่ดูเนียนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะกว่าวิธีเดิมที่เราเคยจบแถวกันนะคะ
เป็นทางเลือกค่ะถ้าเพื่อนๆถนัดวิธีการจบแบบเดิมนะคะก็ใช้แบบเดิมได้เลยเราก็จะถักลายนี้นะคะขึ้นไปจนได้ความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆได้เลยนะคะต้องการสูงขนาดไหนนะคะในส่วนของยายจ๋านะคะยายจ๋าจะถักขึ้นมานะคะสูงอยู่ที่ประมาณตรงนี้ค่ะ 6 นิ้วครึ่งนะคะถึง7นิ้วนะคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะเราจะมาถักปิดขอบนะคะอีก1แถวค่ะเพื่อให้ขอบดูมีมิติมากขึ้นนะคะหรือมีความเอ่อความหนาขึ้นนะคะให้ดูสวยงามอะค่ะเราก็จะถัก Slip Stitch อีก1แถวเหมือนกันนะคะ Slip Stitch ไปตลอดในทุกๆหลักค่ะเกี่ยวไหมผ่านมานะคะผ่านตลอดนะคะแทงลงไปเกี่ยวไหมแล้วก็ผ่านตลอดแบบนี้นะคะอันนี้เรียก Slip Stitch หรือลอหอนะคะถ้าสัญลักษณ์ไทยๆเรานะคะก็จะเป็นลอหอหรือถ้าภาษาอังกฤษเขาก็จะใช้ตัว C ก็มีนะคะอันนี้เพื่อนๆมีความหมายเดียวกันนะคะก็คือการล่อนห่วงมานะคะให้จบแถวค่ะเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆพอถักมาจนถึงหลักสุดท้ายค่ะ เราก็จะใช้การตัดปลายไหมได้เลย เสร็จแล้วใช้เข็มสอยมาช่วยเก็บหลักสุดท้ายเข้ากับหลักแรกให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆรับชมนะคะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวก็จะเหลือขั้นตอนทำสายกระเป๋านะคะสำหรับคลิปนี้ใบนี้นะคะยายจ๋าจะแบ่งออกเป็น2คลิปนะคะก็คือคลิปแรกอันนี้จะสอนในตัวของเฉพาะตัวกระเป๋านะคะที่เป็นตัวก่อนที่จะนำดอกไม้มาติดนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของตัวกระเป๋าค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสายกระเป๋าค่ะเมื่อเสร็จสายกระเป๋านะคะเดี๋ยวจ๋าถึงจะสอนในเรื่องของดอกไม้นะคะเพื่อนำมาตกแต่งตัวกระเป๋าเรานะคะมาดูการถักสายกระเป๋าอันนี้เป็นแบบใหม่นะคะเราเริ่มต้นค่ะ ให้เพื่อนๆทำสลิปน็อตไว้นะคะตรงนี้นับ1นะคะนับเป็น1โซ่ได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็ถักต่อค่ะทั้งหมดคือ7โซ่นะคะแล้วย้อนกลับมาลงในโซ่ที่1ค่ะเลื่อนห่วงนะคะเพื่อนๆดูตามนะแล้วซิงเกิลโครเชต์ค่ะแล้วก็หลักถัดไปค่ะเราแทงที่เส้นเดียวนะคะซิงเกิลโครเชต์ค่ะครั้งที่2ค่ะ แล้วก็ครั้งที่3 4หลักที่5แล้วก็หลักที่6นะคะ1หลักใน1แถวก็คือ6หลักนะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะถักวนนะคะลักษณะแถวต่อไปก็เริ่มถักวนได้เลยนะคะแล้วก็การแทงลงไปนะคะเพื่อนๆดูนะแทงที่เส้นนี้นะคะเส้นเดียวซิงเกิลโครเชต์ค่ะต่อเนื่องเลยนะคะลงไปในทุกๆหลักค่ะ
โดยแทงที่เส้นที่เห็นตรงนี้นะคะชัดเจนนะคะเส้นเดียวก็ถักวนไปค่ะสำหรับตัวสายกระเป๋านะคะยายจ๋าจะมีแบบอื่นๆไว้นะคะโดยทำเป็น playlist ในชื่อว่าสายกระเป๋านะคะถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนเป็นลายอื่นนะคะก็ลองเข้าไปดูใน playlist สายกระเป๋าที่ยายจ๋าทำไว้นะคะมีอยู่หลายแบบนะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ถักต่อจนได้ความยาวที่ต้องการได้เลยนะคะเมื่อมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะเมื่อเราได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะมาดูวิธีการจบค่ะดูนะคะสองเส้นให้เท่ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็เมื่อเราวัดดูแล้วนะคะว่าเท่ากันแล้วนะคะมาดูตอนจบค่ะเราก็เกี่ยวผ่านแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะเผื่อไว้ด้วยนะคะสำหรับเวลาที่เดี๋ยวเราจะนำไปเย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะให้เพื่อนๆเผื่อไปปลายไหม สำหรับสายนะคะลายนี้นะคะเขาก็จะมีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะคะไม่แข็งจนเกินไปนะคะแล้วก็เวลาที่นำไปเย็บติดนะคะก็จะง่ายค่ะอันนี้มาขั้นตอนมาติดกับตัวกระเป๋าแล้วนะคะขั้นตอนทั่วไปเลยค่ะก็คือหาด้านข้างนะคะตรงกลางด้านข้างเสร็จแล้วเราก็นับมานะคะหาตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะเพื่อนๆสามารถนับตำแหน่งเข้ามาได้เลยนะคะว่า ต้องการที่ติดที่ตำแหน่งไหนนะคะที่ดูแล้วสวยงามนะคะขั้นตอนไม่มีอะไรค่ะตรงนี้นะคะเราก็ใช้เข็มเหมือนเดิมค่ะให้เพื่อนๆเมื่อได้ตำแหน่งแล้วนะคะสำหรับใบนี้เราจะเย็บด้านในนะคะแล้วก็ใช้แค่ช่วงปลายของตัวสายกระเป๋านะคะเพื่อนๆดูตามคลิปนะคะเราไม่ลงไปลึกมากนะคะ แล้วก็ลักษณะที่แถวที่เราจะแทงนะคะบนตัวกระเป๋านะคะจะพยายามแทงอยู่ที่ใต้แถวของที่เราถักแถวสุดท้ายนะคะแถวที่เราถักลายสลิปสติ t นะคะเราจะแทงลงไปข้างใต้ก็จะไม่เห็นตัวได้นะคะจะไม่เห็นตัวไหมที่เราเย็บติดตรงนี้นะคะเพื่อนๆ วิธีการก็เย็บติดกันธรรมดานะคะพยายามให้ได้ทุกหลักนะคะทุกแถวแล้วก็พยายามซ่อนไหมนิดนึงนะคะอย่าให้เห็นชัดเจนนะคะอันนี้ถ้ากรณีที่เราถักไว้ใช้เองก็ไม่มีปัญหาค่ะถ้าจะเห็นเส้นได้หรืออะไรนะคะแต่ยายจ๋าแนะนำสำหรับเพื่อนที่อาจจะนำลายไปถักเพื่อจำหน่ายนะคะ หรือมอบให้ใครอย่างเงี้ยนะคะเราก็ควรจะเก็บงานให้เรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นงานฝีมือนะคะเราต้องมีความใจเย็นค่อยๆถักไปนะคะตรงนี้นะคะเราก็พยายามหาหาตัวตำแหน่งที่ลงไปแล้วสามารถตรงนี้ค่ะเราก็ดูว่ามันเย็บประกบติดได้แล้วทุกแถวเรียบร้อยนะคะ เราก็จะซ่อนปลายไหมเข้าไปข้างใน อันนี้ต้องดูเอานะคะเพราะว่าจะให้สอนก็ยากอยู่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจ๋าก็แค่อธิบายให้ดูนะคะเพื่อนๆต้องทำหลายๆใบไปแล้วก็จะชำนาญค่ะอันนี้สำหรับมือใหม่นะคะถ้าเป็นเพื่อนๆที่เก่งอยู่แล้วนะคะก็ไม่มีปัญหานะคะอันนี้จ๋าแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดถักหรืออาจจะยังถักไม่ ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะแล้วก็อาจจะยังไม่เคยติดตัวสายกระเป๋า
ด้านในแบบนี้นะคะ ก็ลองดูค่ะค่อยๆค่อยๆติดไปนะคะให้สวยนะคะแล้วก็ให้ดูแน่นหนาด้วยนะคะไม่ใช่ถือๆไปแล้วหลุดนะคะอันนี้ดูนะคะดูตามคลิปได้เลย เมื่อเรามั่นใจแล้วนะคะอันนี้ดึงดูแล้วแข็งแรงค่ะไม่หลุดอย่างนี้นะคะขั้นตอนสุดท้ายก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ซ่อนขึ้นไปในตัวสายได้เลยนะคะตรงนี้วิธีการนะคะแล้วก็ซ่อนเข้าไปแล้วก็แทงเข้าไปในสายค่ะ ยายจ๋าติดให้ดู1ตำแหน่งนะคะที่เหลือนะคะเพื่อนๆก็ไปติดต่อให้เสร็จนะคะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งค่ะติดอีกด้านหนึ่งนะคะเมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะลักษณะงานที่ได้นะคะอันนี้นะคะแล้วก็จะทำตัวติดกระดุมแม่เหล็กไว้ข้างในแบบนี้หรือไม่ติดก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ชอบอีกนะคะ จริงๆแล้วนะคะถ้าไม่ต้องการติดตัวดอกไม้แค่นี้เราก็เป็นกระเป๋าเสร็จถือได้เลยนะคะทีนี้ขั้นตอนการที่จะถักดอกไม้นะคะแล้วก็มาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะยายจ๋าจะแต่งให้เต็มใบเลยนะคะเดี๋ยวยายจ๋าขอแยกเป็นอีก1คลิปนะคะเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะคะจะเป็นการถักตัวดอกไม้นะคะแล้วก็ ขั้นตอนการนำมาเย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยายจ๋าขอจบตรงนี้นะคะ